สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราจะมารีวิวการขับรถลงภูทับเบิกกันนะครับผมเริ่มต้นจากสวนสวรรค์ภูทับเบิกนะครับเราจะขับลงไปเรื่อยๆนะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ฝนตกและหมอกลงจัดนะครับผมต้องค่อยๆขับลงไปนะตอนลงที่สวนสวรรค์นะครับผมคิดว่าทางมันชันมากเลยนะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆใช้เบรกมากเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะทางนั้นมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ตอนที่ผมขับไปก็เจอรถสวนขึ้นมานะครับทำให้ต้องมีบางจังหวะที่เราต้องเบรกนะครับแต่โดยรวมถือว่าเป็นการขึ้นมาหรือขับลงที่ไม่ยากจนเกินไปนะสำหรับผมนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงกันว่าการขับรถลงภูทับเบิกผมใช้ความเร็วที่ช้ามากเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวถนนมันลื่นนะครับก็ถ้าดูจากการที่ผมขับลงนะครับผมจะเบรกสลับกันนะเบรกหน้าบ้างเบรกหลังบ้างเรื่อยๆนะครับแต่ก็กดลึกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันลงเร็วและชันลงมาได้สักแป๊บหนึ่งผมก็ถึงด้านล่างนะครับใช้เวลาประมาณ1 นาทีนิดๆเองนะแล้วก็ขอพักมือเล็กน้อยนะครับเพราะว่ากดเบรกมาเยอะมากแล้วเราก็เริ่มลงภูทับเบิกกันเลยดีกว่าครับผมขับลงก็คือคันเดียวนะครับพอดีว่าทริปนี้เรามาคันเดียวใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่าผมขับช้าดูพื้นถนนสิครับเงาดีจังพร้อมที่จะลื่นได้ทุกเมื่อนะสำหรับผมนะครับตอนลงนี่คือแทบไม่ต้องใช้คันเร่งเลยครับแต่ผมก็ปล่อยให้คัดมันดึงแล้วก็จับตัวเครื่องไปเรื่อยๆให้มันอืดไปเรื่อยๆนะครับก็มีแตะเบรกบ้างเล็กน้อยเป็นบางครั้งนะครับเพราะว่าถ้าไม่เบรกเลยมันจะไหลเร็วมากเลยนะครับสำหรับรถผมเพราะว่าผมนั้นเป็นคนที่น้ำหนักเยอะแล้วบวกกับของเยอะด้วยครับรวมๆแล้วก็คือ200 กิโลนะครับเวลาไหลลงมันจะไหลเร็วกว่ารถเบานะผมก็เลยต้องใช้เบรกบ้างเป็นบางช่วงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับขาลงภูทับเบิกในวันที่ฝนตกและหมอกลงจัดเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นความที่เราไม่ประมาทมากกว่าผมค่อยๆขับครับไม่ได้ขับเร็วมากตอนลงก็คือใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ20-30นะครับถ้าตรงไหนที่มันเป็นโค้งแคบๆมากก็คือเหลือประมาณ20แล้วก็ค่อยๆเบรกก็ถ้าดูจากคลิปนี้ก็คือผมก็ปล่อยคันเร่งไปเลยครับให้มันไหลไปเรื่อยๆก็มีแตะเบรกบ้างเป็นบางช่วงนะครับตอนที่ผมลงก็มีรถลงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็จะมีมอไซค์ที่นำหน้าเราไปก่อนช่วงแรก2 คันแล้วก็มีรถยนต์อยู่ข้างหน้าเราอีกประมาณ3-4 คันนะครับดูอย่างโค้งนี้นะครับผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน30เลยนะเพราะว่าผมกลัวมากจริงๆกลัวมันลื่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์กันฝนนั้นผมก็เตรียมมาเกือบครบนะครับก็คือใช้ถุงดำในการคุมของหน้ารถนะครับแต่ว่าเสื้อกันฝนผมไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ใส่หมวกฝนมันไม่ได้ตกหนักมากจนเกินไปก็คือตกปล่อยๆเรื่อยๆนะครับตกตลอดทางเลยนะครับวันที่ผมลงมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนลงกันดีกว่าผมถือว่าสวยงามอยู่นะแล้วก็ไม่ได้เปียกมากจนเกินไปทำให้เราขับรถได้สบายๆครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าใช้จ่ายกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เผื่อว่าต้องการเดินทางมาเที่ยวภูทับเบิกนะครับผมเริ่มต้นจากนครสวรรค์นะครับระยะทางทั้งหมดที่เราขับไปก็คือ569 กิโลนะครับขาไปแล้วก็ขากลับนะไม่ใช่ขาไปขาเดียวผมเติมน้ำมันไปทั้งหมด830 บาทครับในการเดินทางครั้งนี้569 กิโลก็หน้าจอผมแสดงอยู่ที่ 26.2 กิโลต่อลิตรนะครับก็ถือว่าตรงเหมือนเดิมนะครับหน้าจอผมขามานั้นผมขับค่อนข้างช้านะเพราะว่าผมไม่ชินทางเส้นพิษณุโลกนะครับแล้วก็หลุมเยอะขับมาใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ
80-90เองนะครับผมขับรถไปทั้งหมด7 ชั่วโมงกับอีก25 นาทีนะครับในการเดินทางครั้งนี้ไม่รวมเวลาพักนะอันนี้เป็นเวลาขับรถอย่างเดียวก็ถือว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับ2 วัน 1 คืนในการเดินทางกับ7 ชั่วโมง 25 นาทีเพราะว่าขากลับผมจอดพักบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อัตรากินน้ำมันได้แค่ 26.2 ก็คือขากลับตั้งแต่ผมลงจากภูทับเบิกมาได้ก็คือ110 120ตลอดนะครับส่วนใหญ่ก็จะ120ไปเลยนะครับตั้งแต่เลยเขาค้อมาก็120ยาวๆนะครับจนถึงนครสวรรค์นะถ้าถามว่าทำไมผมถึงขับเร็วกว่าขาไปนะครับผมคิดว่ามันขาไปผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่มันยังแบบยังเช้าอยู่มันก็ง่วงนะครับผมก็ไม่ประมาทละกันก็เลยเน้นขับช้าไว้ก่อนเวลาผมออกทริปเกือบทุกทริปเนี่ยถ้าแบบออกเช้ามืดอะไรเงี้ยผมจะขับไม่ค่อยเร็วมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนร่างกายมันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ในการออกเดินทางตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอขากลับเท่านั้นแหละมีเท่าไหร่ใส่หมดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปลงภูทับเบิกกันบ้างดีกว่าผมแวะไปบอกรายละเอียดเกี่ยวกับค่าน้ำมันที่เราขับรถกันไปนะครับ ก็ถ้าใครจำได้นะครับที่เราลงมาจากสวนสวรรค์นะจะมีมอไซค์2 คันนะครับที่ขับนำเราไปนะครับผมก็คิดว่าพวก
น้องๆเขาจะขับไปไกลแล้วนะสรุปก็มาเจอกันระหว่างทางนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งครับมันขับลงเร็วมากไม่ค่อยได้นะครับแล้วยิ่งถ้ามีรถยนต์อยู่ด้านหน้าเรานะเขาก็จะค่อยๆขับกันนะครับแต่ก็ถือว่าดีแล้วนะขับช้าไม่ประมาทนะครับถ้าใครมีความสามารถในการขับเร็วกว่าเราก็ปล่อยให้เขาแซงไปก็ได้ครับเราเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนตอนลงนี่ผมได้รับกลิ่นไหม้ของเบรกรถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเรา2-3 คันนี่คือแบบเหม็นจนแบบมึนหัวเลยครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดมกลิ่นพวกนี้มันก็จะมึนหัวนะสำหรับผมนะครับไปครับเราไปติดตามรับชมคลิปกันต่อดีกว่าคลิปการลงภูทับเบิกของผมก็จบไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางก็ดูคลิปผมไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมคิดว่ารถเล็กรถใหญ่ก็สามารถขึ้นลงภูทับเบิกได้นะครับอยู่ที่เราใช้คันเร่งและเบรกอย่างถูกต้องนะครับโอเคครับก็ไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากดูคลิปให้จบเลยนะครับเราใช้ระยะเวลาในการลงไปทั้งหมดประมาณเกือบ20 นาทีนะครับรถยนต์หรือว่ารถยนต์เนี่ยเบรกไหม้เลย โ
ให้พวกมันตายกันก่อน